ซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่ใช้เวลาเตรียมงานยาวนานมากกว่า2 ปีพวกเราเนี่ยตั้งใจมากครับเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ผมรู้ว่าทุกคนรอมานานผมก็รอมานานอย่าเรียกว่ายกดีกว่าค่ะเรียกว่าถ่าย2 รอบไม่ความจริงก็คือถ่ายไปแล้วก็ถ่ายอยู่กลางซีนก็พระพิรุณก็โปรยลงมาจะเป็นซีรีส์ที่ครบทุกรสเนาะแล้วก็นำเสนอความเป็นไทยทั้ง4 คนเล่นได้เป็นธรรมชาติมากคือมันดูเหมือนว่าเราได้ไปอยู่ในยุคนั้นจริงๆเลยครับถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีแบบพบเธอที่ดีขนาดนี้เวลาที่เราไปออกกองเราสัมผัสได้เลยว่าเขาตั้งใจทำเพื่อพวกเราจริงๆตอนที่อ่านบทครั้งแรกจริงๆที่อ่านนิยายก่อนที่จะอ่านบทก็รู้สึกว่าโอ้หนักแน่นอนตอนที่เน็ตอ่านบทครั้งแรกก็รู้สึกว่ายากครับเพราะว่าเป็นพีเรียดด้วยเรื่องพบเธอเนี่ยจริงๆก็เป็นคนที่คิดพล็อตออกมาตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆในค่ายอีกแล้วอะไรเงี้ยครับก็คิดถึงซีรีส์ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเป็นไทยแล้วก็ผสมผสานกับยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์ที่มีตัวเอกย้อนยุคไปในสมัยก่อนนะของ BL ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เลยคิดพล็อตขึ้นมาแล้วก็ไปปรึกษากับนักเขียนว่าเอ้ยเรามีภาพในหัวแบบนี้เรามีเรื่องในหัวแบบนี้ลองให้เขาไปขยายให้หน่อยอะไรเงี้ยครับซึ่งก็น้องนัทที่เป็นนักเขียนเราก็เอาไปประมวลผลแล้วก็เขียนเป็นนิยายเรื่องพบเธอออกมาครับตอนนั้นไปทำบุญกับพี่ออฟแล้วพี่ออฟก็ถามว่าเด่นรู้สึกยังไงกับเน็ตกับเจเจแล้วก็บอกว่าเขาตั้งใจทำงานดีนะก็น่ารักพี่ออฟก็แบบอยากกำกับพบเธอไหมเพราะว่าเราน่าจะเหมาะอะไรเงี้ยก็เลยแบบดีใจมากแล้วก็ตอบตกลงแบบไม่คิดเลยเพราะว่าเป็นคนชอบเสพงานพีเรียดมากยิ่งกับเน็ตกับเจเจยิ่งรู้สึกว่าแบบมันเข้ามือกันพูดคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าต้องเดี๋ยวได้เจอเต้กับคิมซึ่งก็เจอกันแวบๆที่บ้านก็รู้สึกว่าเป็นเด็กดีตั้งใจกันทั้งหมดทั้ง4 คนก็เลยแบบเอาอะไรเงี้ยตอนที่ได้รับบทนี้ครั้งแรกก็รู้สึกท้าทายดีนะครับก็ด้วยความที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพีเรียดนะครับเป็นประวัติศาสตร์มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องเวิร์กหนักมากขึ้นนะครับผมคนดีที่ใดพูดจาว่าร้ายผู้อื่นไม่อายปากตอนอ่านบทครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจริงๆต้องเป็นทั้ง2 ตัวละครเลยเหรอแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกชาเลนจ์ตัวเองครับอย่างที่บอกว่าในประเทศไทยเราอะ BL ยังไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรแบบนี้นะครับอาจจะมีบ้างแต่คิดว่าเรื่องนี้น่าจะลึกเข้าไปกว่านั้นอีกและยิ่งไปกว่านั้นคือตัวละครอย่างนักคุณนะครับเขามีความหัวสมัยใหม่มีความเชื่อของเขาในโลกปัจจุบันในยุคสังคมปัจจุบันพอเขาได้ย้อนกลับไปเมื่อ400 ปีที่แล้วครับแล้วก็ต้องไปเจอกับวัฒนธรรมเดิมๆความเชื่อเดิมๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าคนดูน่าจะได้แบบค้นหากับตัวละครตัวนี้ครับการเดินทางไปในแต่ละที่ของตัวนักคุณเนี่ยหรือว่าการไปสืบคดีหรืออะไรต่างๆเราก็จะไปในเซตติ้งที่เป็นอยุธยาซึ่งมันมีหลายที่มากๆเราได้เห็นถึงมองอะไรหลายๆอย่างที่คนเมืองอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าคนต่างชาติอาจจะไม่เคยเห็นแล้วมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างที่สวยงามของไทยออกไปอยุธยาไม่ใช่วัดวังงามเรืองรองแบบเรือนไทยสวนสวยๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะที่เราสนใจพบเธอมากๆเพราะว่าอยุธยาที่เรารู้จักผ่านการรีเสิร์ชคือเขาเป็นศูนย์กลางการค้าของยุคนั้นน่ะคือมันเป็นเมืองที่ diverse แบบหลากหลายมีหลายๆชาติหลายๆภาษาที่เข้ามาอยู่ในอยุธยาเรามักจะมีภาพว่าเพศชายรักชายอ่ะเป็นเรื่องต้องห้ามเป็นแทบูในสังคมเป็นแบบว่าสิ่งผิดแปลกซึ่งเราเองก็เข้าใจแบบนั้นเนาะแต่พอต้องมาทำเรื่องพบเธอที่ตัวละครหลักมันเป็นผู้ชาย2 คนรักกันอ่ะมันก็เกิดการตั้งคำถามว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรอพอลองไปรีเสิร์ชลองไปหาผู้เอกสารต่างๆเชื่อไหมว่าเราไม่เคยมีกฎหมายลงโทษเพศเดียวกันในประเทศไทยจนกระทั่งรัชกาลที่5เราไม่ได้ยอมรับ LGBTQIA+ 100% แม้แต่ยุคนี้ก็ตามแต่เราก็ไม่ได้มีปัญหาหรือจะต้องไปลงโทษหรือประณามเนาะดังนั้นมันเป็นภาวะก้ำกึ่งยอมรับกึ่งยอมทนอยู่ในสังคมไทยมานานแล้วที่สำคัญมันไม่ใช่พื้นที่ของความเป็นชายเราไม่ได้พูดถึงนักรบเราไม่ได้พูดถึงกษัตริย์
เราไม่ได้พูดถึงสงครามแบบที่เราเห็นมา มันเป็นอยุธยาอีกเลนส์หนึ่งที่มันหลากหลายมันสนุกมันน่าค้นหาเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นมิติใหม่ๆของความเป็นพีเรียดที่คนดูไทยอาจจะได้ลองเปลี่ยนรสชาติดูบ้าง พี่สบายมากกันแล้วพอกล้องมาเดี๋ยวพี่มี energy ให้แต่พอกล้องไปเดี๋ยวพี่ลงไปนอนนะคุณจะเป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างที่จะเหมือนใส่ความเป็นตัวเองในบางอย่างลงไปได้เหมือนกันเพราะว่านะคุณในเวอร์ชันนี้จะเป็นนะคุณที่หัวดื้อความหัวสมัยใหม่ความเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงแต่ว่าก็จะมีความแบบเล่นทะเลนน่ารักเหมือนกันจะมีความแบบตลกธรรมชาติในตัวของเขามันมีเสน่ห์ของตัวนะคุณที่ผมรู้สึกว่าก็เป็นโจทย์ที่เล่นยากเหมือนกันเพราะว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ดึงตัวเสน่ห์ของตัวละครนี้ออกมารู้สึกว่ามีความดื้อมีความไม่ฟังคือบางไดอะล็อกอ่ะผมยังรู้สึกเลยว่ามันเหมือนกับว่าเบสออนสตอรี่ของผมเลยที่แบบเวลาผมเตือนอะไรพูดอะไรเขาไม่ค่อยฟังเขาจะเถียงแต่ถามว่าเขาฟังไหมลึกๆแล้วเขาก็คงฟังแหละแต่ด้วยความที่เขาอาจจะแบบเป็นคนเถียงแต่ถามว่าเขาเป็นห่วงเราไหมเขาเข้าใจเราไหมเขาเข้าใจเพราะว่าหลังไมค์เขาก็จะพูดกับผมตลอดว่าเข้าใจพี่เนตนะนู่นนี่นั่นนะแต่บางอย่างมันอาจจะแบบพี่เนตก็ต้องฟังน้องบ้างอย่างเงี้ยครับผมเจเป็นเด็กที่ทำงานด้วยเราสบายใจแล้วก็มีความสุขคือถ้าแฟนคลับเห็นเขาเป็นไอ้กระต่ายตัวนั้นน่ะไอ้กระต่ายที่มันแบบแร่นั่นน่ะคือเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในชีวิตจริงนะคือเขาจะมีความร่าเริงสดใสในตัวเขาแล้วก็ปล่อยมุกตลอดเวลาแหละความแค้นในชีวิตจริงมาปีกว่าไม่ใช่เขาเรียกว่าความรักนะฮะน้องมีซีนเยอะมากๆซึ่งต้องใช้ความทุ่มเทแบบทั้งกายทั้งใจอะเยอะมากๆเลยก็ต้องขอชื่นชมน้องนะคือถ้าเป็นเราอะเรารู้สึกว่าเราแบบทำไม่ได้อะบางอย่างที่เขาทำได้อะเจเจนี่เล่นดีมากชอบมากชอบการแสดงของเจเจมากครับรู้สึกว่าเจเจเขามีประสบการณ์ที่ดีมากก็เป็นน้องที่มหาลัยก็รู้จักกันมานานแล้วเหมือนกันก็เจก็เป็นเด็กน่ารักเจมีความโตขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นพอเล่นก็รู้สึกว่าเราเอ็นดูน้องเขาอยู่แล้วด้วยพอมาเล่นเป็นบ่าวน้องเขาอะมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าอยากรูปหัวตลอดเวลาแต่รูปไม่ได้เดี๋ยวเขาตัดหัวเราเพราะว่าเราเป็นบ่าวเขาเนาะคุณกล้าวคือน่ารักมากเวลาที่อยากท่องบทอย่างเงี้ยพี่เจจะแบบได้เลยน้องมาเลยอยากท่องบทไหมจำได้ไหมหนูโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าพอได้คู่เล่นที่ดีอะค่ะมันจะทำให้ตัวละครที่เราเล่นด้วยเนี่ยรู้สึกปลอดภัยในการเล่นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่งอะไรไปเราจะกล้าเล่นทุกอย่างมันจะเป็นคุณกล้าวแล้วก็เป็นแม่พิมพ์ได้แบบเต็มที่แต่ก็รู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่สนุกดีนะฮะด้วยความที่ว่าบางทีเราเล่นอ่ะเราก็ลืมไปเหมือนกันว่าคาแรคเตอร์เขาคือแบบเป็นคนมาจากอนาคตเนาะตะลึงเหมือนกันเวลาเขาพูดแบบอะไรที่มันเป็นภาษาแบบวัยรุ่นมากๆแบบเฮ้ยทุกคนอยู่ในเซตติ้งนี้พีเรียดนี้แบบเรากำลังพูดแบบนี้กันหมดเลยแล้วอยู่ดีๆแบบเฮ้ยตกใจพูดออกมาอย่างนั้นเลยแต่ก็เซอร์ไพรส์ดีแล้วเราก็รู้สึกว่าซิงค์กันดีฮะดูมีความเป็นคนตั้งใจทำงานสูงเหมือนกันครับเจเป็นคนที่มี acting ที่ดีมากเวลาดูเขาแสดงเหมือนดูเด็กส่งซีนอย่างเงี้ยตลอดเวลาช้อยที่เขาเลือกแบบมันสดใสน่ารักสิ่งที่เราทำเราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยแบบแค่ตบกลับไปลูกบาลานซ์ให้ดีนะบาลานซ์สิ่งนี้ให้ดีอย่าเบี้ยวไปอันนี้อาจจะเยอะไปแค่บอกเล็กๆน้อยๆน้องบอกได้เลยครับเล่นได้เลยตัวละครนี้ก็ไม่ง่ายคือเขาก็เป็นเด็กปัจจุบันที่หลุดเข้าไปอยู่ในอดีตแล้วเป็นเด็ก Gen Z ด้วยนะคือถ้าเราดูซีรีส์ทะลุมิติก่อนหน้านี้มาตัวพระเอกหรือนางเอกที่ทะลุมิติเข้าไปมักจะปรับตัวได้เร็วแต่พอมาคิดถึงในมุมว่าเขาเป็นเด็ก Gen Z นะเนี่ยนะคุณนะพอเราทำในพศเนี้ยแล้วเราเป็นครูมหาลัยด้วยเรารู้ว่าเด็กมหาลัยในยุคเราเป็นแบบไหนมันก็จะมีความแบบตั้งคำถามเยอะมีความวิพากษ์สิ่งที่เขาเห็นเยอะซึ่งถ้าทำได้ไม่ดีก็จะดูเป็นตัวละครที่แบบน่ารำคาญก้าวร้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าเจทำออกมาแล้วน่ารักมากแล้วเราก็ลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยให้เขาแบบผ่านมิชชั่นของเขาไปให้ได้แล้วก็แบบลุ้นให้เขาได้มีความรักที่ดีอะไรเงี้ยดูเหมือนว่าเจเหมาะกับบทนี้แล้วดูเหมือนว่าจะเล่นได้ง่ายๆแต่มันก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาคือ2บุคลิกอะเขาคือนาคุณกับเขาคือกล้าวคนเก่า
ทำยังไงมันถึงจะต่างกัน พาร์ทที่จุดทั้งสองคนต้องมาเชื่อมกันแหละผมคิดว่ามันเปรียบเสมือนตัวผมเลยอะที่เจเหมือนเป็นคนที่มีความเป็นหลายมุมครับผมมีหลายด้านมากๆผมมีด้านที่แบบเงียบชอบเก็บตัวผมมีด้านที่เป็น extrovert แบบสุดขั้วผมมีด้านที่ดีดผมมีด้านที่สุขุมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ย้อนนึกถึงตัวเองมากๆเพราะว่ากล้าวกับนคุณก็เป็นเหมือนกับเจในแต่ละพาร์ทเหมือนกันมันคือการที่เล่นยังไงระหว่าง2ตัวนี้ที่พอมันจำได้แล้วว่าเป็นก้าวแล้วเป็นนคุณน่ะให้ความเป็นตัวเองอ่ะหมายถึงว่าความเป็นเจบางอย่างเอามาช่วยกับตัวจุดนี้พี่ภพเหรอครับพี่ภพเป็นคนนิ่งสุขุมครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดุบ้างแต่ว่าใจดีครับก็จริงๆต้องบอกว่าคาแรคเตอร์ของพี่ภพกับคาแรคเตอร์ที่ผ่านมาอย่างเช่นพี่คาเชนหรือแม้กระทั่งแบบเอิร์ธอย่างเงี้ยผมก็ค่อนข้างต่างนะอย่างเช่นพี่คาเชนก็จะเป็นแบบเบียวๆน้อยๆติดหล่อติดเท่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอันนั้นจะมีความเป็นตัวเองเหมือนกันแต่พี่ภพก็ยังเก๊กอยู่นะครับผมยังขึมในสไตล์แบบยุคอยุธยาอาจจะแบบไม่ได้เสพสื่อเยอะก็เลยแบบยังไม่เป็นถึงพี่คาเชนยังมีความติดแกมยังมีความเป็นแบบผู้ใหญ่บ้างในสายตาบ่าวๆทั้งหลายอย่างเงี้ยครับผมเนทเป็นคนที่เล่นมาหลายเรื่องแล้วก็เขามีเสน่ห์ด้วยตัวของเขาเองแล้วคุณนัทก็คงเขียนพี่ภพขึ้นมาจากศิลภพแหละมันมีความคล้ายและใกล้เคียงกันเยอะเขาเป็นคนอบอุ่นเป็นเจนเทิลแมนคือมันอยู่ในสัญชาตญาณเขาอะการทำงานกับพี่เนทเลยครับนี่จริงๆก็เป็นเรื่องแรกที่เราเล่นเป็นตัวเมนหลักด้วยกันซึ่งผมรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะมากๆผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการสตาร์ทในณจุดนั้นมันคือการสตาร์ทแต่พอในพบเธอผมว่ามันเป็นการทำงานกันแบบจริงๆแล้วพอได้มาทำงานด้วยกันเนี่ยสนุกมากๆพี่เนทเป็นคนที่ทำให้กองมันมีสีสันไม่เครียดเลยเพราะว่าเขากับเต้เนี่ยจะเข้าขากันมากในเรื่องของการล้อเราแต่เราก็ไม่ยอมแพ้หรอกเราก็สู้อยู่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจอยู่ทีมคิมครับนี่เราก็แท็กทีมกันเลยเจกับคิมลาเต้กับเนทปะทะกันทำให้ในกองไม่เงียบเหงาทำให้ในกองมีสีสันครับผมเขาก็เลยกลายเป็นแบบหัวหน้าแก๊งน้องๆเลยด้วยอ่ะน้องๆก็จะมีอะไรก็จะพี่เนทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวันที่ถ่ายไม่ได้ฝนตกเนทก็จะไปลากคนอื่นมาแบบท่องบทเตรียมตัววิเคราะห์สำหรับซีนต่อไปอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าเขารักเรื่องนี้มากๆพี่เนทก็เห็นกันมานานแล้วเหมือนกันแหละเราก็เห็นพี่เนทว่าพี่เนทมีความพยายามในเรื่องเนี้ยค่อนข้างสูงเป็นความทุ่มเทความอะไรของพี่เนทนะทั้งแบบฟิตหุ่นมาเขาไปฝึกพูดอันนี้มาเพราะรู้ว่าพี่เนทอาจจะไม่ถนัดในทางนี้แต่ว่าก็เห็นความพยายามหลายๆอย่างของพี่เนทนะครับแล้วก็พอมาอยู่ในซีนแต่งชุดเงี้ยแบบพี่เนทหล่อมากแบบเวลาเขายืนแต่ละทีก็แบบดูเป็นท่านหมื่นดูแบบแอคเลยอะแอคเลยหล่อเลยอะความรู้สึกที่เล่นกับพี่เนทพี่เจก็โอเคครับเป็นอะไรที่เป็นเกียรติของผมดีกว่าที่แบบได้มาร่วมงานแล้วรู้สึกว่าดีใจที่ได้เข้าบทกับพี่เนทแล้วก็พี่เจครับประทับใจเพราะว่าพี่เนทกับเจรับบทเยอะแล้วจะเห็นแบบว่าเห็นว่าเหนื่อยมากๆเพราะว่ามาก่อนมัดแล้วก็กลับหลังมัดทุกคิวอะไรอย่างเงี้ยบทก็ยากยาวอีก ก็เลยแบบเก่งอ่ะคือเอาใจช่วยตลอดเพราะว่าหลายๆซีนมันก็ยากเนาะบางทีมันก็ต้องสวิตช์อารมณ์เยอะเดี๋ยวก็มันน่ารักเดี๋ยวก็มากุ๊กกิ๊กเดี๋ยวก็โกรธกันเดี๋ยวก็ดราม่าแต่ก็ชื่นชมเพราะว่าทุกคนทำงานกันหนักมากๆก็จะเป็นห่วงสุขภาพพี่เนทด้วยใช่แต่เก่งเลิศเนาะข้ามีความรู้สึกว่าเรามากกว่าที่ช่วยแม่วันเนทกับเจเป็นกันเองกับผมมากเลยอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เกรงว่ะอะไรอย่างงี้ผมยังเคยนะมีบางทีเราทำงานกับน้องนักแสดงรุ่นใหม่แล้วเขาก็จะมีสเปซกับเราอะไรกันว่าเราต้องแบบไอซ์เบรกกิ้งกับน้องๆแทนแต่นี่กลับกันคือน้องๆเข้ามาชวนคุยพูดคุยกับเราทำให้เราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนนอกที่เข้ามาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้แต่ว่าน้องพยายามเบลนด์อินกับเราก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกดีแล้วก็อุ่นใจละทุกครั้งที่มองไปที่เนทอะต่อให้เราจะท้อกับฝนกับลมกับเจ็ตทูฮอลิเดย์ที่ผ่านหัวเราอะเราก็จะแบบสู้ว่ะสู้เพราะว่ามันมีคนที่แบบสู้มากๆอยู่ตรงนี้อีกคนนึงพี่เนทเขาก็อยู่ในวงการมานานนะครับเขาก็ช่วยแนะนำเราอะไรบ้างเขาก็จะชอบพูดว่าพี่ก็ยังไม่เก่งหรอกแต่จริงเขาเก่งมากครับแต่ว่าซีนนี้ผ่านในเรื่องใช่ดีมากเก่งมากครับเพราะว่าพี่เนทเล่นดีมากเฮ้ยไม่น้องเต้ส่งดีมากคือออร่าพี่เนทคือกบผมมิดเลยนะที่มองมาพี่แก้วมองพี่จอมรู้ทีก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ติดเล่นดูเป็นเด็กซนๆคนหนึ่งส่วนจอมเนี่ยก็จะเป็นคนที่จริงใจจริงจังกับทุกอย่างในชีวิตเป็นผู้ใหญ่ครับ
ก็ด้วยความที่จอมเนี่ยเขาเป็นหมอด้วย แล้วก็ในยุคอดีตเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงเพราะเราก็ไม่เคยย้อนเวลากลับไปนะครับมันก็ต้องรีเสิร์ชเยอะหน่อยหาข้อมูลเยอะหน่อยนะครับก็ถามพี่เด่นอะไรอย่างนี้เขาแนะนำมาลาเต้ก็เป็นคนที่เจอกันแรกๆเราแบบรู้สึกว่าเข้าถึงน้องยากคือน้องเป็นคน introvert pro max ไม่ใช่แค่เป็นคนเงียบนะแต่เป็นคนไม่ค่อย express ด้วยอะซึ่งในทาง acting มันคงต้องเทรนเยอะแบบพอยิ่งได้รู้จักกันเราก็ยิ่งเห็นว่าน้องน่ารักนะน้องเป็นคนน่ารักจริงๆแล้วเขาเป็นคนตลกนะเธอเขาชอบแบบปล่อยมุกชอบแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยพอมันเริ่มสนิทกันน้องเริ่มรีแลกซ์เริ่มเป็นตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็พบว่าทำงานเข้ากันได้ง่ายมากเต้เป็นคนแบบตั้งใจสุดๆส่วนตัวคิมรู้สึกว่าลาเต้เป็นคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างพี่ทีกับพี่จอมครับมูดเข่งขรึมก็มีมูดแบบขี้เล่นตลกแบบกวนๆก็มีแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบพี่ทีแล้วก็ไม่ถึงขั้นพี่จอมเนี่ยก็อยู่ตรงกลางก็โดยรวมก็น่ารักดีครับสำหรับตัวละครจอมนะครับผมก็คิดว่าก็น่าจะเข้าถึงอินเนอร์อยู่มั้งเพราะว่าเขาก็แบบเข่งขรึมเครียดอะไรเงี้ยผมก็มีฟิลนั้นอยู่แต่ว่าพอเป็นทีเนี่ยก็จะเป็นแบบติดเล่นอะไรอย่างงี้มันก็เคยฟิลนี้เหมือนกันก็อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เป็นฟิลนี้ใช่ครับก็เลยคิดว่ามันเข้ากับตัวเราไม่ยากเต้เป็นคนที่คือน้องมีพัฒนาการก้าวกระโดดมากๆเพราะว่าด้วยความที่ผมอยู่กับน้องมาตั้งแต่แรกๆเลยแล้วพอพบเธอเวอร์ชันนี้ผมรู้สึกว่าเต้มีความตั้งใจแล้วก็ทำการบ้านกับบทมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วเต้พยายามมากอันนี้หลายๆคนยังในกองไม่เคยบอกให้ใครทราบว่าน้องขอการบ้านส่วนตัวเราก็ไปคิดการบ้านให้เขามาแล้วเขาทำแล้วเขาส่งทุกวันแล้วเวอร์ชั่นที่เห็นในซีรีส์ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาณเวลานั้นแล้วเมื่อกี้ก็เป็นซีนที่พี่คิมเนี่ยเสียน้ำตาเลยนะครับผมเพราะว่าคนมีอายุคงจะยิ่งเซนซิทีฟคนใจร้ายเนี่ยสิไม่ใช่ผมบอกว่าคนมีอายุเขาจะยิ่งเซนซิทีฟไม่เกี่ยวหรอกที่ต้องปรับนะคือนิสัยตัวเองนั่นแหละจอมนิสัยพี่จอมโอเคผมคือเป็นคนที่แบบชอบปากแข็งแล้วก็ทำลายน้ำใจคนอื่นโดยเฉพาะน้องแก้วคนที่เขาแบบทุ่มเทดูแลเรามาดีขนาดนี้เนี่ยเอาข้าวมาให้กินถึงบ้านอ่ะไม่ต้องทำเองสักอย่างกินของเขาแล้วยังจะมาทำลายน้ำใจน้องแก้วอีกใช่ได้ยังไงคะคุณจอมในเรื่องนี้รับบทเป็นน้องแก้วกับน้องปันครับก็จริงๆทั้งสองคนมีคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างจะตรงข้ามกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าน้องแก้วจะคล้ายๆกับชีวิตจริงเรานิดนึงก็เป็นคนที่น่ารักเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างครับส่วนน้องปันจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะที่แบบว่าถ้าเกิดรู้จักกับใครหรือสนิทกับใครเขาก็จะรักคนนั้นมากๆเหมือนกันครับพี่คิมกับแก้วครับก็จะแตกต่างกันในเรื่องของผมว่าพี่คิมมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าครับส่วนแก้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบเด็กน้อยนิดนึงในซีรีส์นะครับเราก็ต้องทำตัวให้โตขึ้นแล้วก็ดูแลแก้วครับซึ่งเด็กกว่าซึ่งมันจะแตกต่างกับในชีวิตจริงนะครับที่ผมเด็กกว่าพี่คิมนะครับซึ่งพี่คิมจะดูแลผมมากกว่าก็ปรับตัวไม่ยากนะครับเพราะว่ามันก็แค่สลับกันเฉยผมก็ลองเป็นพี่คิมดูแค่นั้นจริงๆแล้วคิมก็เป็นพี่ใหญ่ของกรุ๊ปแล้วก็เขาก็เป็นอย่างนั้นน่ะหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาน้องแบบเป็นที่พึ่งพาของน้องได้ตัวจริงเขาก็น่ารักมากแบบสุดๆเหมือนอย่างที่เราเห็นก็เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผมได้ทำงานกับพี่คิมเป็นเรื่องแรกนะครับผมรู้สึกว่าตื่นเต้นดีนะครับเพราะว่าในเรื่องของซีรีส์เนี่ยเราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รู้ว่าแบบพี่คิมเป็นอะไรยังไงเวลาแบบทำการบ้านหนักๆก็เราก็จะมีการนัดกันคุยเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างนี้กันด้วยนะครับผมก็ทำให้เข้าใจกันดีมากขึ้นครับเวลาเล่นพี่คิมเป็นคนเก่งมากๆแล้วก็ด้วยความที่พี่คิมเป็นสายซัพพอร์ตที่ดีทั้งตัวเน็ตเจแล้วก็ตัวเต้ด้วยซัพพอร์ตให้กำลังใจกันถือว่าเป็นพี่ในกลุ่มเลยด้วยซ้ำไปครับผมแล้วก็พี่คิมเป็นคนที่พอได้โอกาสที่ดีเขาก็จะตั้งใจมากๆก็ทุกคนก็จะได้เห็นแหละว่าพี่คิมเป็นคนเก่งมากๆครับผมพอเราเจอพี่คิมเนี่ยคือตัวเลิศกับตัวเลิศมันเจอกันไงมันก็จะแบบมันรู้สึกว่ามันมวยถูกคู่แล้วมันก็คุยมันมีความเข้ากันมากๆด้วยจริตด้วยสิ่งที่เสพ The Face บทละครสนุกมากอยากให้พี่คิมมาทุกวันต่อให้พี่คิมไม่มีถ่ายก็อยากให้พี่คิมมาเล่นกับหนูคิมมี
ความเข้าใจโลกมนุษย์สูงมาก เข้าใจว่ามนุษย์เป็นยังไงนั่นเป็นพื้นฐานของ acting ที่ดีนะแค่เข้าใจมนุษย์มันช้อยที่เขาเลือกมันไม่หวือหวาไม่ยากแต่เข้าใจง่าย แล้วก็มีพลังคนดูเห็นแล้วคนดูซิงได้เลย ซึ่งชอบมากๆ ก็ไม่ได้ยากที่จะทำความเข้าใจกับน้องแก้วครับ แต่มันยากตรงที่ว่าจะถ่ายทอดออกมายังไงให้เป็นน้องแก้วมากที่สุด โดยที่ไม่เป็นตัวเราก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันแหละครับ คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนรักน้องแก้วเหมือนที่คิมรู้สึกรักน้องแก้วครับ นอกจากโปรดักชันที่เราพยายามกันอย่างหนักหน่วงนะครับการที่จะทำซีรีส์ย้อนยุคเนี่ยมันต้องรีเสิร์ชและศึกษาอะไรเยอะมาก แล้วก็ทางทีมงานทำงานกันหนักมาก ถ้าถามว่าได้ไปศึกษาวัฒนธรรมเมื่อก่อนไหมก็มีครับมีเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินเทศกาลต่างๆชีวิตประจำวันของเขาว่าแต่ละวันเขาทำอะไรแล้วข้อมูลเกี่ยวกับอยุธยาที่เราสอนเด็กกันน่ะมันเป็นเรื่องการเมืองเศรษฐกิจซะส่วนใหญ่แล้วสังคมมีน้อยมากเราไม่ได้ถูกสอนว่าตื่นมาแปรงฟันด้วยอะไรกินข้าวกินกับอะไรภาชนะใส่อะไรเสื้อผ้าที่เราเห็นในละครพีเรียดเขาแต่งกันแบบนั้นจริงๆทุกบ้านเลยไหมเราไม่เคยรู้เรื่องพวกนั้นเลยแต่พอเราทำซีรีส์อะค่ะนี่คือใจความสำคัญของเรื่องเล่ามันคือเรื่องราวของมนุษย์ดังนั้นเราต้องรู้ทุกอย่างที่มนุษย์ในยุคนั้นพอจะมีพอจะเป็นจริงๆแล้วมันเหมือนทำให้ผมย้อนไปในสมัยเด็กๆคือเด็กๆกับผมเป็นคนที่ชอบเรื่องของพวกประวัติศาสตร์มากมันทำให้เหมือนเราแบบย้อนกลับไปเป็นเด็กทำให้ความรู้หรือชุดข้อมูลที่เราลืมไปแล้วอะไรเงี้ยบางอย่างมันกลับมาหรือว่าทำให้เรากลับไปอ่านซ้ำๆอะไรเงี้ยก็ทำให้เราคิดถึงอะไรเก่าๆที่เราเคยศึกษาสมัยเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นความสนุกบางอย่างที่มันกลับขึ้นมาครับทุกครั้งที่เราถ่ายตั้งคำถามกับตัวเองว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราเคยเรียนหรือว่าสิ่งที่เราเคยตั้งใจศึกษามาทำให้การถ่ายทำมันสนุกขึ้นเพราะผมอาจจะตั้งคำถามบ่อยๆว่าตรงนี้มันตรงกับยุคนี้นะตรงกับยุคนู้นนะอะไรประมาณนั้นพยายามทำอะไรกันอยู่จะถ่ายละครหรือว่าจะเรียกค่าถ่าย whatever เจ้าบอกทุกคนว่าใช่เจ้าบอกทุกคนความจำ ภาษาเนี่ยคืออุปสรรคมากๆเพราะว่าด้วยความที่เน็ตเป็นคนที่การพูดอาจจะยากเพราะว่าเน็ตเป็นคนพูดเร็วแล้วก็คำควบกล้ำอาจจะแบบไม่ค่อยชัดแต่ว่าโชคดีที่ว่าทางกองพบเธออย่างเงี้ยเขาส่งเราไปเรียนคำพูดแบบคำควบกล้ำรอเรือรอลิงก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นครับผมเรารู้ว่าเน็ตได้รับคอมเมนต์นี้มาแบบบ่อยเราอยากแก้สิ่งนี้ให้ได้อยากทำให้เน็ตมั่นใจกับการพูดของตัวเองให้ได้ก็เลยส่งเน็ตไปเรียนกับครูบูมเนาะดร.เกียรติภูมินันทานุกูลซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาก็เจอว่าสรีระเน็ตคืออุปสรรคในการที่ทำให้เน็ตพูดไม่ชัดไม่ใช่นิสัยไม่ใช่ตัวเขาเพราะฉะนั้นแปลว่าเน็ตต้องรื้อวิธีออกเสียงของตัวเองใหม่เหมือนกลับไปเป็นเด็กที่ฝึกพูดใหม่ลิ้นเขาไม่ทำงานในแบบที่จะสร้างเสียงรอเสียงรอได้เลยมันไม่ใช่ว่าเขาไม่พูดแต่ลิ้นเขาทำไม่ได้เพราะทุกครั้งที่เขาพูดรอกับรอลิ้นเขาถอยกลับไปข้างหลังซึ่งมันตรงข้ามกับสรีระของคนอื่นๆที่พูดมันไม่ได้ผิดที่เขาอ่ะมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนใหม่มันแสดงให้เห็นว่าเน็ตทำงานหนักมากกับเรื่องนี้ช่วงก่อนเปิดกล้องช่วงเปิดกล้องแรกๆคือเน็ตก็ต้องฝึกอันเนี้ยทุกวันครั้งแรกที่เน็ตมาเข้าเสร็จแล้วเน็ตพูดรอเรือน้ำตาจะไหลจริงๆอ่ะตัวนคุณหรือกล้าวเนี่ยก็จะมีความที่กลับไปพูดเป็นไทยโบราณแบบคล่องปากขึ้นซึ่งเราก็รู้สึกว่าตรงนี้แบบเป็นพาร์ทที่เราก็เตรียมตัวมาระดับหนึ่งเพราะว่าเราต้องพูดทุกอย่างอ่ะให้เป็นเหมือนกับว่าคนสมัยก่อนแล้วเหมือนตัวกล้าวอะไรประมาณนั้นก็คือความยากมันคือการเอามา mix ในตอนที่เราต้องจำได้แล้วว่าเราเคยเป็นกล้าวอะไรอย่างเงี้ยครับความยากของพบเธอมันเป็นเรื่องที่พูดของตัวละครที่อยู่ใน2ยุคค่ะ1คนมี2จิตอยู่ในคนเดียวเพราะฉะนั้นก็จะต้องชัดเจนแล้วก็แยกให้ออกก็เรื่องคำพูดอีกที่เราต้องแยกให้ออกนะครับว่าแบบกะไรหรืออะไรทำไมเงี้ยมันบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับมันก็ต้องซ้อมอะค่ะซ้อมจนเขารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็มันเข้ากระดูกเขาแล้วก็แบบไปถึงหน้าเสร็จก็มันทำให้เขาโฟลว์แล้วก็เป็นธรรมชาติมีชีวิตอยู่ตรงนั้นจริงๆเรื่องของภาษาเนี่ยจริงๆคิมค่อนข้างจะไม่กังวลเรื่องนี้เท่าไหร่ตอนแรกยอมรับว่ากังวลแต่เพราะว่าได้ลองพูดได้ลองใช้คำไทยแล้วมันก็เข้าปากเราดีเหมือนกันนะใช่ไหมจ๊ะหรือไม่จ๊ะ
เช่นนั้นหรือกะไรหรือ ด้วยความที่ตัวพี่ภพเหมือนกับว่าต้องมีหลายทักษะคือจริงๆเป็นตำรวจลาดตระเวนแล้วส่วนตัวผมก็ไม่เคยลาดตระเวนเนาะก็เลย ต้องไป ต้องไปศึกษาว่าเป็นยังไงแล้วก็การฟันดาบนี่คือมีการเวิร์กช็อปด้วยครับผมกับพี่เนนเนี่ยก็ได้ไปเรียนฟันดาบกับครูจริงๆแล้วก็วันถ่ายจริงเนี่ยเราก็ได้มีการซ้อมกันจริงๆก่อนแล้วก็มีครูมาช่วยบีฟต่างๆให้นะครับรวมถึงการถ่ายทำนะครับเราก็ได้แบบถ่ายหลายคัดมากๆเลยทำให้มันดูแบบสมจริงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับอย่างเช่นแบบพี่เนทโชว์เท่นะไม่เคยเห็นมาก่อนไปติดตามซิกแพคของพี่เนทได้ในเผลอไม่ต้องไปติดตามผมจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องหุ่นนี่สำคัญมากๆครับผมเนี่ยก็มีการฟิตเนสมาตลอดตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องยังเปิดกล้องก็ยังต้องฟิตอยู่เพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราต้องถอดเสื้อวันไหนบ้างเวลาไหนบ้างเช่นทุกคนก็จะได้เห็นแล้วชุดนอนหรือแม้กระทั่งแบบซีนฟันดาบก็รู้สึกว่ามันต้องถอดเสื้อเราก็เลยรู้สึกว่าต้องมีคาร์ดิโอเยอะๆแล้วก็ฟิตเนสให้หุ่นดีครับผมเพราะว่าด้วยความที่ชุดไทยมันก็รัดท้องคือจะผอมขนาดไหนก็มีพุงครับเป็นไงบ้างสนุกนะ เนี่ยสนุกมากชอบครับผมก็จริงๆเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ถ่ายใต้น้ำแล้วก็ต้องลงไปช่วยใช่จริงๆน่าจะปล่อยนะที่สำคัญมีซีนใต้น้ำด้วยเพราะจริงๆส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นน้ำก็จริงแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสที่จะว่ายน้ำหรือว่าถ่ายทำในน้ำครับผมเรื่องการลงน้ำที่แบบจริงๆแล้วน้องว่ายน้ำไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ต้องมีชาเลนจ์ของตัวเองเหมือนกันอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่อยากพูดเหมือนกันเพราะว่าผมเป็นคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เกิดแล้วกันใช้คำว่าตั้งแต่เกิดเพราะว่าตั้งแต่จำได้คือผมวิ่งเข้าหาหมอบ่อยกว่าคุณครูอีกมั้งตอนเด็กๆอะครับคือต้องอยู่ในโรงพยาบาลคลินิกอะไรเงี้ยวนๆไปเพราะว่าเป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแต่พอมาเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ร่างกายเยอะอาจจะด้วยเพราะว่าการเป็นตัวละครที่มันต้องลีดในหลายๆอย่างด้วยเราเลยรู้สึกว่าเราอาจจะกดดันอยู่ข้างในถ้าถามตัวเองตอนนี้ก็อาจจะตอบว่าไม่กดดันแต่ผมว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเพราะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องทำให้ตัวเองร่างกายแข็งแรงที่สุดโดยการอย่างน้อยๆเราออกกำลังกายกับกินวิตามินก็ช่วยได้เยอะมากๆสุดท้ายก็คือแก๊งเบาๆที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นสีสันอย่างดีในเรื่องแล้วก็เป็นตัวแทนของคนธรรมดาแบบพวกเราก็อยากจะรู้ว่าตัวละครเซตเนี้ยมี mindset มีทัศนคติต่อความรักของคุณภพคุณกล้าวอย่างไรเหมือนเรามีสาววายอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยเขาก็คอยเชียร์เรื่องความสัมพันธ์นี้ซึ่งเราก็ตั้งคำถามว่ามันเป็นไปได้หรอในยุคนั้นมันก็ได้รับคำตอบว่าพอเป็นคนบ้านๆซื่อๆที่เขาไม่ต้องแคร์เรื่องชื่อเสียงเขาไม่ต้องแคร์เรื่องฐานะหรือภาพลักษณ์ของเขาเขาเอาสิ่งที่จริงที่สุดคือมนุษย์2คนนี้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแล้วรู้สึกว่ามันเติมทั้งสีสันและมิติให้กับโลกพบเธอได้มากช่วยนะครับก็เป็นบ่าวของคุณกล้าวก็โตขึ้นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กนะเหมือนที่จริงก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนั่นแหละอยู่ด้วยกันก็มีความสนิทใกล้ชิดกันก็คือเรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันแทบจะตลอด24ชั่วโมงเลยครับอีสายก็คือคาแรคเตอร์จะเป็นบ่าวคนโปรดอันนี้เติมเองไม่ได้อยู่ในบทก็ทำหน้าที่เหมือนบ่าวทั่วไปแต่ก็จะมีความแบบว่ากระเริงนิดนึงแล้วก็จะมีความสอดรู้สอดเห็นนิดหน่อยนิดเพราะว่ามันคืองานของเราเป็นหนึ่งในงานเป็น It is my job one a part of my job นะคะแล้วบทเป็นบ่าวไม่ต่างกับตัวเองมากครับรู้สึกแค่ว่าเราเล่นการแสดงกันอยู่แล้วในTikTok อะไรเราก็ไม่ได้ต่างกันมากครับเตรียมกันบ้านไม่ได้เตรียมเยอะขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงๆเราเก่งอยู่แล้วแก๊งนี้ก็สนุกสนานอายุใกล้เคียงกันด้วยก็คุยเล่นกันได้ร้องเพลงออกวอโต้ตอบกันไปมาแต่ว่าพอถึงเวลาแบบเราแทบไม่ต้องกำกับอะไรเขาเลยเราเหมือนมานั่งดูมหรสพแล้วเพราะว่าเขาเตรียมทุกอย่างมาหมดแล้ววันไหนที่มีอูโน่มีต้นน้ำมีมัดมีพี่แหม่มรวมตัวกันวันนั้นคือพวกเราบันเทิงแน่นอนนั่งขำเอิกอากันทุกคนแต่ก็พอถึงพาร์ทที่ซีเรียสดราม่าทุกคนก็ทำได้ผมวิกเตอร์นะครับผมรับบทเป็นพี่บวกเฮ้ยพี่ลบเฮ้ยพี่คูณเฮ้ยพี่หานถูกแล้วเป็นหมื่นหานครับผมชีวิตจริงผมไม่เคยเป็นตำรวจ ไม่เคยทำอาชีพอะไรที่มันต้องเกี่ยวข้องกับ
การดูแลความปลอดภัยช่วยเหลือผู้คนประชาชนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวหมื่นหารในเรื่องพบเธอเนี่ยครับเขาจะเป็นคนที่ขรึมแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้านละกัน เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ยศสูงละกันนะครับในสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มาได้เอาหรอกนะเขาเขียนยาวเลย ฉันอ่านกับเขาว่าเป็นคุณจัสมินค่ะ แล้วมันเป็นแม่พิมพ์ ก็คือเป็นคณิกาตัวท็อปเขาเรียกว่าอยู่ในโรงรับช่ำราบุรุษนัวรู้สึกดีใจมาก แล้วก็อ่านคาแรคเตอร์แม่พิมพ์วนอยู่อย่างนั้นนะคะตอนที่รู้ว่าจะได้เล่น บอกว่าเป็นคณิกาตัวท็อปแล้วเนี่ยI love แล้วก็รวมทั้งคาแรคเตอร์ของแม่พิมพ์เป็นคาแรคเตอร์ที่มีความซับซ้อน มีความคือน่าสนุกแน่ๆถ้ามีโอกาสที่จะได้เล่นค่ะแล้วก็มีโอกาสจริงๆโอกาสที่ดีมากๆที่ได้เล่นค่ะ คาแรคเตอร์คร่าวๆเนี่ยเชิดเป็นคนที่คอยคุมเรื่องการขนส่งฝิ่นซึ่งเป็นแบบเป็นยาเสพติดและผิดกฎหมายณเวลานั้นถึงเวลานี้ด้วยเนาะ เขาก็จะมีความแบบมีการใช้สารเสพติดนี้แล้วก็จะเป็นคนหุนหันพลันแล่นอารมณ์ขึ้นลงเร็วมากอะไรเงี้ยครับเหมือนจะแบบอยู่ๆก็โมโหปี๊ดเลยอยู่ๆก็นิ่งแต่ว่าเชิดก็จะมีประเด็นร้อนกับคุณกล้าวนั่นเองในเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดันมาชอบคนเดียวกันประมาณนั้น อย่างนนท์ก็เจอกันตั้งแต่สมัยแบบเขายังเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ทำงานร่วมกันมาก่อนมีไฟใน acting มากส่วนหานกับพิมพ์ก็เป็นคนที่เราแบบชื่นชมอยู่ห่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะสมกับบทบาทเนาะพิมพ์ที่แบบหลายคนอาจจะมองว่าแบบหน้าฝรั่งจังอะไรอย่างเงี้ยพอเขาแต่งออกมาแล้วพอผมเข้มตาเข้มแล้วมันมีความเป็นแขกอยู่ในนั้นซึ่งก็เป็นชนชาติที่เข้ามาในสยามนานแล้วก็เป็นมาตรฐานความงามของยุคนั้นเราเลยรู้สึกว่าจัสมินเหมาะมากทางดูบันดีครับก็อยากจะสร้างมาตรฐานโปรดักชันใหม่ๆครับให้กับวงการอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผ่านมาทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเฮ้ยเราตั้งใจมากๆเรื่องนี้ก็เช่นกันสิ่งที่ยากก็คิดว่าน่าจะเป็นการต้องรีเสิร์ชชุดข้อมูลต่างๆเพราะมันมีเกิดขึ้นจริงในเรื่องของสมัย400 ปีที่แล้วมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับนี่ก็น่าจะเป็นการที่พวกเราทุกคนต้องมารีเสิร์ชร่วมกันอะไรเงี้ยคือแน่นอนแหละเราไม่ไปสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สังคมในสมัยนั้นหรอกเราก็ต้องรับผิดชอบต่อคนดูแต่ในขณะเดียวกันก็ต้อง disclaim ไว้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ถูกสมมุติขึ้นโดยใช้กลิ่นอายของยุคนั้นมาเป็นฉากเบื้องหลังให้เรานึกว่าเราไปดูละครเวทีแล้วกันไม่มีอะไรจริงเลยแต่ดูเสมือนจริงเพราะฉะนั้นฉากเซตอะไรต่างๆเนี่ยผ่านการรีเสิร์ชมาแล้วค่ะแต่มันก็ถูกเลือกให้คนดูไม่รู้สึกถูกรบกวนถูกผลักออกจากซีรีส์แต่ยังเชื่อได้ว่าแบบมันเป็นเซตติ้งอยุธยาก็เลยไปอยู่อยุธยา5 วันไปดูความเป็นอยู่ไปจูนอินว่าแบบถ้าเราเดินอยู่บนเรือนไม้อะท่าทางเราจะเป็นยังไงมันวิ่งไม่ได้เนาะเพราะว่าไม้มันขยับเดี๋ยวมันตึงตังเดี๋ยวคนรู้อะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้ามันต้องนุ่งห่มยังไงคนเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องการแต่งกายเรื่องหน้าผมเนี่ยเขาต้องเป๊ะตลอดโดยเฉพาะผมเขาจะต้องเรียบแป้ต้องมันวาวถือว่าเป็นความท้าทายเพราะว่าสิ่งที่เราต้องคิดในลำดับแรกเลยเนี่ยก็คือทำยังไงที่จะไม่ให้ซ้ำไม่ให้เหมือนเดิมกับที่เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการออกแบบคาแรคเตอร์ของตัวละครได้พูดคุยกันว่าเราก็ต้องรู้ว่าอยุธยาเนี่ยเป็นเราจะใช้ในช่วงไหนของอยุธยาเพราะอยุธยามันจะแบ่งเป็นต้นกลางปลายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะของพบเธอของเราเนี่ยให้อยู่ในยุคของพระเจ้าทรงธรรมซึ่งเป็นยุคกลางๆในยุคของพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่เพิ่งจะหมดจากการเสียกรุงครั้งแรกไปมันก็ยังอยู่ในความไม่สวยงามสดใสมากเราก็ได้คุยกับพี่เด่นว่างั้นเราก็ใช้เป็นในโทนของพวกโทนเอิร์ธโทนสีน้ำตาลอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าเสื้อผ้าคือผมชอบมากอย่างเช่นดีเทลลายหรือแม้กระทั่งสีเพราะจริงๆส่วนตัวผมอาจจะแบบไม่เคยใส่สีม่วงหรือสีที่แบบที่ออกคอมฟอร์ตโซนของผมแต่พอได้ใส่เขาบอกนะครับเขาบอกว่าดูดีกันอย่างเงี้ยไม่แค่ตัวพี่พบนะครับก้าวหรือจอมหรือแก้วอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนมีสีที่แตกต่างกันที่เหมือนกับดึงคาแรคเตอร์ของตัวเองออกมาคาแรคเตอร์แก้วเนี่ยเขาชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแก้วก็มีความแบบหวานๆได้เลยอันดับแรกคือสีของชุดก่อนชุดของแก้วก็จะมีความสีหวานสีพาสเทล
ตัดกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็การนุ่งห่มเหมือนกันก็คือจะต่างกับคนอื่นแล้วก็อาจจะมีเครื่องประดับมีดอกไม้เพิ่มเติมเข้าไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักดี เสื้อผ้าของน้องแก้วก็จะเป็นแบบโทนสีที่น่ารักสีสว่างสดใสมีดีเทลแบบดอกไม้อะไรตลอดเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นคนเป๊ะอีกคนหนึ่งในอยุธยาเลยล่ะเครื่องประดับอย่างนี่เครื่องประดับแหวนสวยมากงานปักดีเทลดีมากๆเลยครับ โอ้ยเสื้อผ้าหน้าผมคือที่หนึ่งคือการจะเป็นตัวละครหนึ่งได้มันคือการสวมบทบาททุกอย่างให้ complete มากที่สุดนะคะพี่คอสตูมพี่ช่างพี่หน้าพี่ผมคือองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ตัวละครแต่ละตัวละครมันสมบูรณ์แบบ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจอยากจะทำให้งานพวกเราออกมาดีที่สุดในการทำงานถือว่าเป็นการให้ความสำคัญกับทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวนักแสดงหลักหรือว่านักแสดงประกอบของเรารู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราได้ทำทุกคนให้เป็นคนอยุธยาจริงๆเราได้ทำผิวเราได้ทำผมเราได้ทำสีฟันอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่แบบดีใจมากที่แบบเราให้ความสำคัญกับทุกตัวละครจริงๆนะคะอย่างที่บอกว่าตอนแรกรู้ว่าเล่นเป็นบ่าวแต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องตัวดำฟันดำจริงๆขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็สนุกดีตอนวันแรกก็ขำตัวเองมากส่งไปให้ที่บ้านดูที่บ้านก็เลิศเนาะก็รู้สึกชอบเพราะว่าเวลาที่เราได้เล่นอะไรเงี้ยเราชอบที่จะได้เป็นแบบบทบาทนั้นจริงๆอ่ะการที่เราได้แบบเครื่องแต่งกายแบบนี้หรือว่าการทาผิวทาฟันเนี่ยมันเป็นการช่วยให้เรามีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้นเหมือนแบบมันมีพลังส่งเข้ามาข้างในอะไรเงี้ยมีเรื่องของสถานที่นะครับที่น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเพราะว่าเรื่องนี้เราตั้งใจมากเลยครับว่าอยากจะเป็นโลเคชั่นใหม่ๆถ่ายสถานที่จริงๆที่อยุธยาจริงๆแล้วก็เล่าแบบจริงๆจังๆเลยไม่ได้ไปแค่แตะๆอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เจอความสมจริงสำหรับการย้อนยุคของซีรีส์เรื่องนี้ครับอย่างที่เราบอกแหละเราไม่ใช่ซีรีส์อิงประวัติศาสตร์หมายถึงว่าตัวพล็อตหลักเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์แต่ว่าเราไปยืมเซตติ้งนั้นมาแปลว่าเราต้องทำให้มันเชื่อได้มากที่สุดเนาะความท้าทายก็มันคือพีเรียดอะเนาะซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์อะที่เราแบบไม่ได้เจอทุกวันในชีวิตประจำวันเราต้องไปรีเสิร์ชหาข้อมูลมาตลอดตั้งแต่ครั้งแรกก่อนแบบเปิดกล้องเลยไม่รู้ว่าดีเทลลึกๆอะมันคืออะไรบ้างเราเลยลองไปหาข้อมูลแบบจากสถานที่จริงตามกำแพงวัดอะไรเงี้ยว่าในการเซตอัพอะแต่ละอย่างมีอะไรบ้างถ้าไปวัดที่แบบยังคงความเป็นอยุธยาเอาไว้ให้สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยต่อให้เป็นที่อยุธยาก็ตามเนี่ยหลายๆที่ก็จะถูกบูรณะขึ้นมาจนกลายเป็นดูสมัยใหม่ละมีเสาไฟอยู่ใกล้ๆมีวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นสมัยใหม่มากๆอยู่รอบๆเราก็ถ่ายไม่ได้แล้วสถานที่เขาก็จะมีแค่โลเคชั่นให้ซึ่งทุกอย่างเราต้องเซตอัพเองหมดเลยอย่างล่าสุดที่ไปเซตตลาดก็ต้องสร้างสะพานขึ้นมาเพราะว่าพื้นมันเละเราต้องเอาดินไปถมและปูนสมัยนั้นมีแต่มันไม่ใช่ปูนขาวมันเป็นปูนที่แบบว่าออกสีแบบตุ่นๆหน่อยก็เลยแบบเราเลยใช้เป็นดินถมแทนทั้งหมดทุกอย่างที่เป็นปูนอะไรเงี้ยเราเอาดินไปถมหมดทุกซีนทุกฉากที่เขาเซตให้เราเนี่ยทีมอาร์ตคือทำถึงมากๆพอเราเข้าซีนปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเหมือนอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะมันอยู่ในยุคนั้นจริงๆเลยครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้อารมณ์ความรู้สึกการแสดงของเราที่สื่อมามันดีขึ้นด้วยครับทีมอาร์ตครับผมเพราะว่าดูจากรูปแล้วดูจากโลเคชันแล้วสวยมากจริงๆพอไปถึงหน้าเซตมันแบบมันว้าวมากแล้วก็รู้สึกว่ามันคงเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกผมเชื่อจริงๆอ่ะไม่ว่าจะบรรยากาศพร็อพตัวแสดงหรือว่านักแสดงสมทบที่อยู่ในฉากทุกๆคนเลยผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าไปในตัวคาแรคเตอร์เข้าไปอยู่ในเรื่องราวได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาใช้อุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยพร็อพต่างๆที่มันค่อนข้างที่จะเสมือนจริงมันจะดูจริงไปหมดเลยเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยตอนนี้เราย้อนยุคกลับไปเหมือนอยู่กรุงอยุธยาสมัยก่อนจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะแต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะครับว่าพวกเราสู้กันสุดใจแล้วจริงๆผมเลยคิดว่าถ้าเรื่องนี้ออกมาก็คนเป็นกำลังใจหรือไปดูซ้ำได้นะครับอุปสรรคแบบจับต้องได้คือเราเปิดกองหน้าฝนเพราะฉะนั้นเราโดนฝนกระหน่ำตลอดเวลาแล้วก็มันก็เป็นอุปสรรคที่ทำให้มันถ่ายได้ไม่ครบซีนในแต่ละคิวหลายๆครั้งมันต้องยกออกไปหรือแบบ
สลับคิวเปลี่ยนคิวอะไรอย่างเงี้ย พอฝนตกเสร็จน้ำท่วมนะฮะถ่ายไม่ได้ฮะต้องยกกองกันเยอะมากคือผมรู้สึกว่ามันมีหลายครั้งที่เราไปอ่ะไม่ใช่หลายครั้งอ่ะประมาณ 90% เลยของการออกกองคือการฝนตก เรือนไทยอะเนาะมันก็ต้องมีแบบโซนชานบ้านที่แบบว่าฝนตก แล้วแบบมันสามารถสาดได้ พอเราถ่ายใต้ถุนน่ะน้ำมันก็ต้องไหลลงไปอยู่ดี ซึ่งเราอะถมดินตลอด แล้วพอน้ำฝนมันลงอะดินมันก็จะไหล เราก็ต้องเอาดินมาถมใหม่ถมกบใหม่กบพื้นปูนของเขาแล้วก็ทุกอย่างในเซตอัพอะพอฝนตกเราก็ต้องให้ทีมช่วยเก็บของก่อนเพราะว่าเดี๋ยวของพังเดี๋ยวผ้าเปียกฝนเพราะว่ามันเป็นเดย์ที่แบบว่าฝนไม่ตกเนาะคือถ้ามีรอยหยดน้ำฝนเงี้ยมันก็จะใช้ไม่ได้แล้วต้องมานั่งเป่าลมกันอีก พระพิรุณก็รู้ว่าผมชอบฝนแต่ว่าผมไม่ เขาก็เลยให้ทุกคิวเลยครับต้องบอกว่าอุปสรรคจริงๆก็คือฝนนี่แหละครับผมเพราะว่าคือมันจะมีฉากหนึ่งจริงๆไม่ใช่ฉากหนึ่งอะหลายคิวเหมือนกันคือทุกคนอะฝนไม่ตกแต่พอรับหน้าผมอะตกทุกที เอาจริงๆเวลาจะถ่ายในทีไรจะเก็บหน้าในทีไรฝนจะตกตลอดคนอื่นเขาถ่ายได้ราบรื่น พอจะเก็บหน้าผมก็ฝนตก หรือแม้กระทั่งมีซีนนึงคือรับหมดแล้วแหละเกือบหมดแล้วแหละเหลือหลังผมเขายังไม่ให้รับเลยครับฝนตกมาก่อนแต่ก็เข้าใจได้ช่วงหน้าฝนรู้สึกว่าผมกับพี่ภพค่อนข้างที่จะผูกพันกันมากๆแล้วก็รู้สึกว่าคือถือว่าเป็นตัวละครที่เติบโตไปกับผมละกันเพราะว่าด้วยความที่ผมเข้ามาในดูมันดิก็รู้สึกว่าพี่ภพนี่แหละก็อยู่มาครึ่งหนึ่งของผมกับดูมันดิแล้วใช่ก็รู้สึกว่าอนาคตเราก็คงต้องโตไปกับพี่ภพนี่แหละครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ภพที่ทำให้ผมโตเหมือนกันรู้สึกว่าผมขอบคุณมากๆเลยก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันว่าพบเธอมันเหมือนกับโปรเจกต์ที่ส่งเนทเจเจเต้คิมไปให้ถึงฝันไปให้เป็นที่รู้จักของทุกคนไปให้ทุกคนรู้นะว่าเราเป็นนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ส่งให้ไปถึงฝันของเด็กๆจริงๆแล้วทีมงานทุกคนนะครับเวลาที่เราไปออกกองเราสัมผัสได้เลยว่าเขาตั้งใจทำเพื่อพวกเราจริงๆทุกคนทุ่มเทมากกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับทั้งอ่านบทอย่างหนักนะครับตีความอย่างหนักคำพูดภาษาต่างๆครับผมก็ต้องฝึกพูดในทุกๆวันให้มันชัดขึ้นครับถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะชัดนิดหน่อยก็พยายามนะครับผมในซีรีส์ก็พยายามเต็มที่ครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าผมเนี่ยพยายามแล้วก็ทุกๆคนในซีรีส์เรื่องนี้ได้พยายามกันอย่างมากนะครับทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังต่างๆเนี่ยทุกคนแบบตั้งใจทำกันมากๆครับผมไม่ว่าจะฝนตกแดดออกโคลนหรือว่าแบบเจออะไรก็ตามแบบภัยธรรมชาติต่างๆคือพวกเรากองพบเธอเนี่ยผ่านกันมาหมดแล้วฟ้าร้องจนแบบถ่ายไม่ได้ก็มีนะครับก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทุ่มเทมากๆเลยนะครับแล้วก็สู้กันมากๆเลยครับมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆอย่างน้อยๆผมไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วพบเธอมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นฝันตามดาวดวงนั้นหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยผมได้มาเจอกับทุกคนนะผมดีใจมากๆแล้วก็จะเป็นความทรงจำที่ดีมากๆที่เก็บไปตลอดแล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงๆที่ตั้งใจทำเพื่อพวกผมขนาดนี้จริงๆก็ต้องขอบคุณมากๆครับผมเพราะว่าจริงๆถ้าไม่มีทุกคนพบเธอก็คงไม่ได้เป็นสมบูรณ์แบบขนาดนี้เหมือนกันครับผมจริงๆก็ขอบคุณมากๆครับคนหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือพี่ออฟเพราะว่าพี่ออฟเองก็รู้นะว่าผมเป็นเด็กที่เป็นค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงบางทีผมก็เป็นคนดื้อที่อาจจะไม่ได้เชื่อฟังในทุกๆเรื่องแต่เขาก็เลือกที่จะลงทุนกับเด็กคนนี้ลงทุนกับเนทเจลงทุนกับเต้คิมเขาเป็นพ่อที่ต้องแบกรับชีวิตเด็กๆหรือแบกรับความฝันของลูกๆเขาไว้เยอะมากก็รู้สึกว่าถ้าเขาได้มาเห็นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเห็นถึงความตั้งใจที่เขาทำให้ตลอดนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดก็ตามแต่ว่าขอบคุณมากๆและผมจะตั้งใจทำชิ้นนี้ให้ดีที่สุดและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมรักพบเธอที่สุดเลยซีรีส์เรื่องพบเธอครับในเรื่องของโปรดักชันเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของภาพแสงสีต่างๆคิดว่าตะการตาแน่นอนโดยเฉพาะฉากกลางคืนครับเพราะว่าทีมงานเซตกันนานมากๆเพราะว่าอยากจะได้ความสวยงามของเมืองอยุธยาเมื่อ400 ปีก่อนจริงๆแล้วก็สวยงามจริงๆครับความตั้งใจของเราก็คือก็คงอยากให้คนดูได้รู้จักผูกพัน
แล้วก็รักตัวละครเหมือนที่เราเป็นตอนที่อ่านนิยายเนาะได้เห็นความรักที่มันมีอุปสรรคแล้วมันต้องต่อสู้ผ่านอุปสรรคเหล่านั้น เพื่อที่จะให้ได้อยู่ด้วยกัน ได้เห็นสภาพการเมืองเศรษฐกิจสังคมของอยุธยาในมุมที่แบบอาจจะไม่ได้มีคนเล่าถึงบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องพบเธอด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการรอคอยอันยาวนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็เขียนบทกันมานานมากๆเลยซีรีส์เรื่องพบเธอนะครับเลิฟซัพพอร์ตไทม์นะครับกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าทุกตัวละครมีชีวิตอยู่ในยุคนั้นจริงๆ พวกเขาไม่ได้แสดงแต่ว่ากำลังมีชีวิต เป็นเรื่องที่ภูมิใจอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าได้ดีไซน์ได้โชว์ศักยภาพ อยากให้ทุกคนช่วยกันมาดูละครพวกเธอเยอะๆนะคะแล้วก็มาดูเสื้อผ้าสวยๆของพวกเรามาดูความน่ารักของน้องๆทั้งหลายนะคะ ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกๆคนตั้งใจมากจริงๆสู้ฟ้าสู้ฝนสู้ดินสู้แดดสู้ธรรมชาติกันอย่างหนักมากเพื่อให้ซีรีส์นี้ออกมาดีที่สุดนะคะใครที่อยากแบบว่าย้อนยุคหรือไม่ต้องย้อนยุคก็ได้คุณอยู่ในยุคปัจจุบันคุณแค่ดูเรื่องนี้อาจจะกลับไปแต่งชุดไทยอยู่บ้านคุยกับพ่อแม่หรือว่าคนอื่นก็ได้ครับมีทุกรสชาติแน่นอนครับฝากแก๊งเบาๆของเราด้วยครับทั้งพี่ช่วยสายคงนะครับผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยมาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนนะครับได้อย่างแน่นอนครับผม ก็ลองดูเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของผมลองดูพร็อพสิครับทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นกองถ่ายที่เราเนี่ยลงทุนแล้วเราก็จริงจังมากๆเลยตื่นเต้นมากๆที่จะได้เล่นนะคะในพบเธอแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในตัวละครนี้นะคะกับแม่พิมพ์หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็พยายามถ่ายทอดทุกอย่างพยายามที่จะสื่อสารความเป็นแม่พิมพ์ทุกอย่างให้กับทุกคนได้เห็นฝากด้วยนะครับผมกับตัวละครเชิดนะฮะจะมาเป็นใครมาเป็นยังไงและมีบทบาทอะไรบ้างในซีรีส์เรื่องพบเธอตามไปดูกันได้เร็วๆนี้ครับผม พวกเราก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆตั้งใจมากๆนะครับอยากจะฝากตัวละครน้องแก้วนะครับน้องปันรวมถึงตัวละครอื่นๆพวกเราทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับอยากฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องพบเธอนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมากแล้วก็พวกเราเนี่ยตั้งใจมากเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ผมรู้ว่าทุกคนรอมานานผมก็รอมานานแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับมาดูเรื่องนี้กันเยอะๆอยากให้พบเธอเป็นที่รู้จักของทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้แล้วก็มีความสุขมากๆครับยังไงก็ฝากพบเธอด้วยนะครับแล้วอพรณธรรมนะครับผมมาย้อนอดีตไปด้วยกันนะครับผม400 ปีนะครับผมหวังว่าทุกคนจะตกหลุมรักพี่พบนะครับแล้วพบกันในพบเธอนะครับแล้วพบกันในพบเธอนะครับผมแล้วพบกันในพบเธอแล้วพบกันในพบเธอนะครับ